วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเป็นจิตอาสานะครับทุกวันเสาร์นะครับที่ศูนย์งานไม้สารยานะครับเพื่อที่จะทำโต๊ะเก้าอี้ให้แก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับในโครงการที่ชื่อว่าร้อยใจร้อยโรงเรียนนะครับถือว่าเป็นบุญของที่นี่เลยนะที่มาช่วยเลยเพราะว่าเห็นผลเลยว่าอันนี้ก็คือจบเลยเดี๋ยวข้างหน้าเราก็อาทิตย์หน้าเราก็แค่ส่งมอบอันนี้ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากจะเป็นเสื้อของชมรมช่างไม้จิตอาสานะครับก็คือเสื้อเนี่ยมีที่มาตรงที่ว่าเคยมีคนถามตอนที่ทำใหม่ๆปีแรกตอนนั้นจะไม่มีเสื้อเป็นเสื้อธรรมดาอยู่เสื้อยืดขาวเป็นสกรีนช่างไม้จิตอาสาคนก็จะถามมาประมาณ2-3 ปีนะว่าทำไปแล้วได้อะไรทำไปแล้วได้เงินหรือเปล่าได้มีคนสนับสนุนเอาเงินมาให้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันทำให้เราถูกคิดว่าอย่างนั้นเราเขียนสโลแกนสั้นๆมาว่าเวลาที่เราจะทำอะไรให้ใครไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะได้อะไรแต่สิ่งที่เราได้แรกคือเราได้ทำไปเราด้วยนะจบไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่มาช่วยเป็นจิตอาสาในวันนี้นะครับน้องๆจากมหาลัยมหิดลก็มากันทั้งหมด21 คนนะผลงานที่ออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะพร้อมส่งให้กับโรงเรียนน้องๆเด็กเล็กที่จังหวัดสุพรรณได้นะครับผมก็ถ้าคนมาเยอะๆนะครับสำหรับผู้มีจิตใจเป็นจิตอาสานะครับก็จะได้ผลงานอย่างที่เห็นนี้นะครับโอเคสำหรับน้องๆสุพรรณแล้วเจอกันครับ